จอที่มีปัญหานะคะไม่สามารถเชื่อมเครือข่ายได้คือจอนี้นะคะไม่สามารถเชื่อมเครือข่ายได้ค่ะตัวเครื่องอยู่นี่นะคะซึ่งจอที่มีปัญหาห่างจากตัวเครื่องประมาณ 5-6 เมตรค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะตัวจอค่ะแล้วก็ตัวที่มีปัญหานะคะคือเครื่องนี้นะคะภาพค้างอยู่เลยค่ะภาพกระตุกซึ่งจอนี้นะคะที่มีปัญหาภาพยังค้างอยู่นี่ค่ะเครือข่ายผิดพลาดนะคะซึ่งอยู่ห่างจากตัวเครื่องประมาณ2 เมตรคือตรงนี้นะคะแล้วก็ทุกจอภาพจะกระตุกหมดเลยค่ะสังเกตจากรถวิ่งนะคะภาพจะกระตุกทุกจอเลยค่ะ